สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสแควร์เฟิร์สนะฮะวันนี้เรามาแคสเกมปัญญาอ่อนเกมซับเวย์นะฮะเด็กในไอโฟนก็มีเล่นนะฮะสามารถโหลดแอปได้หาโหลดเองนะเรื่องของมึงหาโหลดไม่ได้ก็เรื่องของมึงนะฮะมาเล่นกันนะโอ้โหปัญญาอ่อนจริงๆโอ้โหกูตายหายแต่แรกเอาใหม่ไม่ยอมเอาให้ได้เยอะๆไม่เยอะไม่ยอมเนาะเกมปัญญาอ่อนได้โล่เลยวะนี่ฮะโอ้โหเกือบไปนะฮะโอ้โหเหรียญตามมันทำไมไว้ยามไปทำงานนี่แม่งมาตามเด็กอะไรวะโอ้โหแม่งเหรียญเยอะเกินรถไฟอะไรเนี่ยโอ้โหมึนเลยอ้วกแตกเล่นในคอมเล่นในโฟนง่ายกว่าเยอะเลยเล่นอย่างงี้แม่งมึนว่ะโอ้โหเอาค้างมีค้างด้วยนั่นมีค้างด้วยร้อนละงั้นก็จบแค่นี้นะถ้าค้างอย่างเงี้ยนะฮะครับขอ